เครปเป็นของกินที่นิยมและรู้จักในวัฒนธรรมสตรีทฟู้ดของไทยเนื่องจากมักพบได้ง่ายและราคาไม่แพงพร้อมไส้อร่อยได้ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบคาวและแบบหวานในประเทศฝรั่งเศสก็เช่นกันเครปเป็นอาหารฝรั่งเศสสุดคลาสสิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รู้จักกันในชื่อกาแลตเบอร์ตอนของแคว้นบริตานีซึ่งเป็นเครปที่มีหลากหลายรูปแบบแต่วันนี้เรามาเริ่มกันที่สูตรดั้งเดิมที่ชื่อว่ากาแลตกงแฟลตที่ทำจากแฮมไข่และชีสขูดวันนี้เรามาตามเชฟอินฟลูเอนเซอร์เชฟพฤกษ์และเชฟน้ำเชื่อมวิชุดาสัมพันธวรบุตรเจ้าของธุรกิจเชฟเทเบิลและ Healthy Food Delivery แบรนด์ Raw Mat ที่จะพาเราไปชมวิธีทำสูตรอาหารจากแคว้นบริตานีที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกของฝรั่งเศสกันค่ะเมนูที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือกาแลตเบอร์ตนนะครับตัวกาแลตเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองของแคว้นบริตานีตอนล่างนะครับที่เป็นที่นิยมในแคว้นบริตานีจนมาถึงทุกวันนี้เป็นที่นิยมทั่วประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เป็นที่นิยมไปทั่วโลกแล้วเรามาแนะนำส่วนผสมกันดีกว่านะครับส่วนกาแลตเบอร์ตนเนี่ยมันจะมีส่วนผสมหลักก็คือแป้งเป็นแป้งบัควีทแล้วก็เราจะต้องเติมเกลือเล็กน้อยเพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็นกาแลตแบบรสเค็มนะครับแล้วก็มีน้ำเป็นส่วนผสมนะแล้วตัวกาแลตเนี่ยเวลาที่เราเอาใส่กระทะถ้าจะทำให้มันเหลืองน้ำตาลสวยเนี่ยเราก็ต้องเติมไข่ไปหน่อยนึงแล้วก็ที่ฝรั่งเศสเนี่ยที่บริตานีเนี่ยเขาขึ้นชื่อเลยก็คือต้องมีเนยใส่เนยเข้าไปหน่อยนึงเพื่อเพิ่มความหอมของตัวกาแลตของเราก่อนที่เราจะลงมือทำเนี่ยตัวกาแลตเนี่ยมันจะเหมือนกับขนมไทยบางอย่างเชื่อมนึกออกไหมว่ามันคืออะไรนึกออกขนมเบื้องมันเหมือนยังไงก็ขนมเบื้องไทยเนี่ยหรือเรียกว่าไทยคริสปี้แพนเค้กเนี่ยมันเป็นขนมไทยโบราณสมัยอยุธยาเนาะแล้วมันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาคล้ายๆกันก็คือเป็นแป้งเครปแต่มันกรอบๆนะมันกรอบๆแล้วมันก็มีทั้งไส้เค็มแล้วก็ไส้หวานเหมือนกันซึ่งมันคือสตรีทฟู้ดที่ฮิตมากในเมืองไทยซื้อได้ทั่วไปเลยโอเคเดี๋ยวเรารอให้ไข่ขาวเนี่ยสุกกว่านี้อีกนิดนึงตัวกาแลตของเราเนี่ยไข่ข้างในก็สุกพอดีแล้วก็ไข่แดงยังเป็นน้ำอยู่นะอันนี้พร้อมเสิร์ฟครับ